ภาพพวงหรีดดอกไม้ไว้อาลัยงานศพนับ10พวงถูกนำมาตั้งเรียงรายตระหง่านอยู่หน้าอาคารรัฐสภาคือลองจินตนาการความรู้สึกตอนที่เราเดินผ่านลานกว้างนั้นดูนะครับบรรยากาศมันคงน่าหดหู่มากๆแต่แบบสิ่งที่ทำให้ภาพนี้มันสะเทือนขวัญขึ้นไปอีกก็คือมันไม่ใช่การไว้อาลัยบุคคลสำคัญอะไรเลยครับทว่าบนพวงหรีดพวกนั้นกลับมีป้ายข้อความประท้วงที่เขียนด้วยความโกรธแค้นว่าความสูญเสียระดับสังหารหมู่นักลงทุนรายย่อยเอาล่ะเรามาค่อยๆแกะรอยเรื่องนี้ผ่านการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ครับเป็นภาพที่สะท้อนความสิ้นหวังได้ชัดเจนมากเลยค่ะ แล้วถ้าเรามองหาต้นตอของพวงหรีดประท้วงพวกนี้ มันน่าตกใจตรงที่วิกฤตครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากสงคราม หรือแบบไม่ได้เกิดจากโรคระบาดหรือเศรษฐกิจโลกถดถอยเลยนะคะ แต่มันเกิดจากผลิตภัณฑ์ทางการเงินตัวหนึ่งที่เพิ่งได้รับอนุญาตให้เปิดตัวในตลาดได้เพียงแค่9สัปดาห์เท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวนะครับขอเบรกตรงนี้ก่อนเลยแค่9สัปดาห์เนี่ยนะฮะใช่ค่ะ9สัปดาห์คือผลิตภัณฑ์ที่อายุยังไม่ถึง2 เดือนครึ่งด้วยซ้ำกลับสร้างแรงสั่นสะเทือนจนคนต้องเอาพวงรีดไปประท้วงหน้ารัฐสภามันฟังดูเหนือจริงไปหน่อยนะครับตลาดหุ้นมันเปราะบางขณะที่ผลิตภัณฑ์ใหม่ตัวเดียวจะทำลายล้างทุกอย่างได้เร็วขนาดนั้นเลยหรอครับนั่นล่ะค่ะคือความน่ากลัวของนวัตกรรมทางการเงินที่ซ่อนความเสี่ยงเชิงระบบเอาไว้ผลิตภัณฑ์นั้นมีชื่อว่ากองทุนรวมดัชนีอ้างอิงหุ้นรายตัวแบบทดแรง2เท่าหรือที่ในวงการเขาเรียกกันว่า Single Stock 2X Leverage ETFs ค่ะLeverage ETF คูณ 2ใช่ค่ะความเสียหายที่เกิดขึ้นมันรุนแรงจนถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์เลยนะคะคือถ้าเราดูจากฐานข้อมูลเชิงประจักษ์ดัชนีหลักอย่างคอสปีดิ่งร่วงลงไปลึกถึง23-29%ภายในหน้าต่างเวลาเพียงแค่1เดือนเท่านั้นค่ะหู1 เดือนลบไปเกือบ 30%การเทขายมันหนักหน่วงและแบบตื่นตระหนกมากค่ะจนทางการต้องงัดเอามาตรการขั้นสุดยอดอย่าง Circuit Breaker หรือวงจรหยุดการซื้อขายชั่วคราวออกมาใช้ถึง2 วันทำการติดต่อกันซึ่งสถิตินี้ถือเป็นการพังทลายทีรุนแรงที่สุดนับตั้งแต่วิกฤตต้มยำกุ้งเลยนะคะการที่ตลาดหุ้นถึงขั้นต้องสับสวิตช์หยุดการซื้อขายแปลว่านักลงทุนตอนนั้นคงแพนิคกันขั้นสุดเลยนะครับทีนี้ถ้าตลาดมันเทกระจาดขนาดนี้ตลาดทั่วไปเราก็ต้องคิดว่าบริษัทที่เป็นแกนหลักของดัชนีพวกนี้ต้องกำลังจะเจ๊งใช่ไหมครับแบบยอดขายตกหรือไม่ก็งบการเงินพังพินาศนั่นคือสิ่งที่เราควรจะคิดค่ะแต่ว่าความจริงที่ปรากฏในรายงานทางการเงินล่าสุดมันกลับกลายเป็นความย้อนแย้งที่ตลกร้ายที่สุดในโลกการเงินเลยค่ะยังไงนะครับคือถ้าเรากางงบการเงินของ2บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเซมิคอนดักเตอร์และชิปความจำซึ่งต้องบอกก่อนว่า2บริษัทนี้มีน้ำหนักรวมกันเกินครึ่งของดัชนี KOSP ไปแล้วนะคะพวกเขากลับรายงานผลประกอบการและกำไรสุทธิรวมกันทุบสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยค่ะเดี๋ยวนะทุบสถิติสูงสุดช่วงที่ตลาดหุ้นพังเนี่ยนะครับใช่ค่ะกำไรสุทธิรวมกันทะยุ150 ล้านวอนหรือถ้าแปลงเป็นเงินดอลลาร์ก็ราวๆ100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะโห100,000 ล้านดอลลาร์นั่นมันงบประมาณประเทศเลยนะครับเนี่ยจริงค่ะและสิ่งที่น่าทึ่งในประเด็นนี้ก็คืออัตรากำไรจากการดำเนินงานพุ่งสูงทะลุ76%เลยนะคะลองนึกภาพบริษัทที่ทำรายได้100 บาทแต่หักต้นทุนแล้วเหลือกำไรถึง76 บาทนี่คือยุคทองของเขาเลยก็ว่าได้ค่ะแต่ราคาหุ้นมันกระดานกลับดิ่งสวนทางลงมา12%-20%ค่ะเป็นผมคงสับสนตายเลยครับบริษัททำกำไรมหาศาลอัตรากำไรสูงเลี้ยวขนาดนั้นแต่ราคาหุ้นกับดิ่งทะลุพื้นมันย้อนแย้งระดับมหาภาคแบบไม่มีเหตุผลเอาเสียเลยและท่ามกลางความโกลาหลแบบนี้ใครคือคนที่บาดเจ็บหนักที่สุดครับจากแบบจำลองเชิงสถิติประเมินออกมานะคะผู้ที่ต้องแบกรับผลขาดทุนอย่างแสนสาหัสที่สุดไม่ใช่กองทุนใหญ่ๆแต่คือบรรดานักลงทุนรายย่อยค่ะรายย่อยอีกแล้วใช่ค่ะตัวเลขประเมินมูลค่าผลขาดทุนสะสมของกลุ่มนักลงทุนส่วนบุคคลรวมกันพุ่งสูงถึง 38,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ56 ล้านวอนเลยค่ะ56 ล้านวอนคือผมพยายามนึกภาพตามนะครับแต่มันใหญ่เกินกว่าจะจินตนาการออกจริงๆแล้วตัวการอย่างกองทุน Leverage ETF ล่ะครับฟองสบู่มันแตกไปขนาดไหนมูลค่าสินทรัพย์รวมหรือ AUM ของกองทุนทดแรงพวกนี้หดตัวอย่างรุนแรงเลยค่ะจากจุดสูงสุดที่ 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
สุดท้ายเหลือเพียงประมาณ 17-19 พันล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นหายไปเกินครึ่งในชั่วพริบตาค่ะแต่ความพินาศนี้ยังไม่ใช่จุดที่น่ากลัวที่สุดนะคะหืมมีอะไรน่ากลัวกว่าเงินหายไปเกินครึ่งอีกเหรอฮะสิ่งที่น่ากลัวกว่าคือหนี้สินที่มองไม่เห็นหรือ margin loans ค่ะมันคือการที่นักลงทุนกู้เงินมาเพื่อลงทุนปริมาณหนี้กู้ยืมเพื่อซื้อขายหลักทรัพย์พุ่งชนระดับ 23.3 ล้านล้านวอนและบางช่วงก็พุ่งไปถึง 32.7 ถึง 38.6 ล้านล้านวอนด้วยซ้ำค่ะแล้วทราบไหมคะว่าอัตราดอกเบี้ยกู้ยืมตอนนั้นสูงถึง9%ต่อปีเลยค่ะเดี๋ยวนะครับดอกเบี้ย9%ทำไมคนเราถึงยอมกู้เงินแพงขนาดนั้นมาซื้อหุ้นในตอนที่ตลาดกำลังดิ่งหัวลงครับมันเหมือนการวิ่งฝ่ากองไฟเพื่อไปเก็บเหรียญสลึงชัดๆเลยนะครับไม่คุ้มความเสี่ยงเลยที่พวกเขาต้องทำแบบนั้นไม่ใช่เพราะอยากทำค่ะแต่เพราะคณิตศาสตร์บังคับให้ทำซึ่งนำเราไปสู่กลไกมรณะที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ค่ะคณิตศาสตร์บังคับให้ทำฟังดูน่ากลัวแปลกๆนะครับกลไกที่ว่านี้มันทำงานยังไงครับเราต้องมาดูปรากฏการณ์ที่เรียกว่า daily rebalancing หรือการปรับสมดุลพอร์ตรายวันค่ะนี่คือกฎเหล็กของ leveraged ETFs เลยนะคะคือผู้จัดการกองทุนต้องปรับพอร์ตทุกสิ้นวันเพื่อรักษาอัตราทดไว้ที่2เท่าถ้าราคาหุ้นอ้างอิงตกลงมาผู้จัดการกองทุนจะถูกบีบด้วยกฎทางคณิตศาสตร์ให้ต้องขายสินทรัพย์อ้างอิงทิ้งที่ราคาตลาดเพื่อลดระดับความเสี่ยงหรือที่เราเรียกว่า deleveraging ค่ะและนี่คือจุดที่มันน่าสนใจมากๆครับผมขอสรุปเป็นภาพแบบนี้นะครับมันเหมือนงูเหลือมกินกิ่งไม้เลยหรือแบบปรากฏการณ์โดมิโนล้มเมื่อกองทุนถูกระบบบังคับให้เทขายหุ้นก็ยิ่งตกลงพอหุ้นตกลงหนักๆนักลงทุนรายย่อยที่กู้เงินมาจิ้นมาก็โดนโบรกเกอร์เรียกหลักประกันเพิ่มถูกไหมครับใช่เลยค่ะหรือที่เรียกว่า margin call นั่นแหละค่ะทีนี้พอไม่มีเงินสดมาจ่ายก็เลยโดนบังคับขายหรือ forced selling สภาพคล่องในตลาดก็แห้งเหือดหุ้นก็ยิ่งดิ่งลึกลงไปอีกกลายเป็นวงจรอุบาบาตที่ดึงราคาร่วงลงไปแบบทะลุนรกเลยเห็นภาพชัดเจนมากค่ะ Death Spiral หรือวงจรมรณะนี่แหละที่สร้างความพินาศแต่มันยังมีคณิตศาสตร์ภัยเงียบอีกตัวหนึ่งที่ซ่อนอยู่นะคะเราเรียกว่า volatility drag หรือ variance drain ค่ะภัยเงียบที่ว่านี้มันกัดกินเงินลงทุนยังไงครับลองมาดูตัวเลขกันนะคะสมมุติว่าตลาดแกว่งตัวออกข้างหรือ sideways ถ้าเป็นการลงทุนแบบปกติคุณมีเงินต้น100บาทวันแรกหุ้นบวก 10% เงินคุณจะเป็น110บาทใช่ไหมคะครับ100 บวก 10ก็เป็น110พอวันที่2ตลาดผันผวนหุ้นลบ 10%เงิน110บาทถูกหักออก 10% จะเหลือ99บาทค่ะหายไปแค่1บาทเข้าใจครับคณิตศาสตร์พื้นฐานเลยแต่ถ้าเป็นแบบ leverage 2 เท่าหรือทดแรง2เท่าเงินต้น100บาทวันแรกหุ้นอ้างอิงบวก 10% กองทุนคุณบวก 20%เงินกระโดดไปเป็น120บาทเลยค่ะโอ้โหฟังดูดีมากเลยนะครับแบบนี้แต่พอวันที่2ค่ะหุ้นอ้างอิงลบ 10% กองทุนคุณจะลบ 20% ทันทีทีนี้ 20% ของ120คือ24บาทพอลบออกไปเงินต้นคุณจะล่วงลงมาเหลือเพียง96บาททันทีค่ะเดี๋ยวนะครับขอประมวลผลแป๊บหนึ่งหุ้นตัวอ้างอิงมันวิ่งกลับมาที่เดิมแท้ๆแต่ทำไมเงินต้นของกองทุนคูณ2ถึงหายไปตั้ง4บาทแล้วครับเทียบกับของปกติที่เหลือ99บาทแต่นี้เหลือ96บาทเลยนะฮะนี่แหละค่ะคณิตศาสตร์ภัยเงียบในตลาดที่ผันผวนแกว่งตัวออกข้างแม้ราคาหุ้นอ้างอิงจะกลับมาที่จุดเดิมเป๊ะๆแต่เงินต้นของนักลงทุนในกองทุนทดแรงจะเหือดหายไปอย่างถาวรค่ะจากการรีเซ็ตค่าทุกวันนี่แหละค่ะโอ้โหมันเหมือนเราวิ่งบนลู่วิ่งที่ปรับความชันอัตโนมัติเลยนะครับยิ่งเราวิ่งสะดุดลู่วิ่งจะยิ่งปรับให้ชันขึ้นเรื่อยๆจนเรากระเด็นตกเวทีไปเองเลยเมื่อคณิตศาสตร์กลายเป็นเครื่องจักรสังหารเงินทุนขนาดนี้ภาครัฐปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับถ้าเราลองเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่พอฟองสบู่แตกและสร้างความพินาศระดับนี้ภาครัฐก็ต้องเข้ามาแทรกแซงฉุกเฉินเลยค่ะรัฐมนตรีกระทรวงการคลังถึงขั้นต้องออกแถลงการแสดงความเสียใจและขอโทษต่อสภาผู้แทนราษฎรเลยนะคะระดับรัฐมนตรีต้องออกมาขอโทษเลยแสดงว่าเรื่องใหญ่มากแล้วเขาจัดการหยุดเลือดที่กำลังไหลยังไงครับออกคำสั่งฉุกเฉินสั่งระงับและแบนการอนุมัติจดทะเบียนกองทุน Single Stock Leveraged ETFs รายใหม่ทั้งหมดทันทีเลยค่ะคือแบนของใหม่ไปเลยไม่ให้เกิดเพิ่มแล้วกับรายย่อยล่ะครับมีการจำกัดความเสียหายยังไงบ้างรัฐงัดยาแรงออกมาสกัดการเก็งกำไรเลยค่ะอย่างแรกคือจำกัดเพดานหรือ 20% แคปให้นักลงทุนรายย่อยถือครองผลิตภัณฑ์ทดแรงพวกนี้รวมกันได้ไม่เกิน20%ของพอร์ตทั้งหมดค่ะ
จำกัดโควต้าการถือครองไปเลย ใช่ค่ะ หรือยังเพิ่มเงินวางประกันขั้นต่ำจาก 10 ล้านวอนกระโดดไปเป็น 30 ล้านวอนเลยค่ะ พร้อมกับขยายเวลาอบรมความเสี่ยงภาคบังคับเป็น 3 ชั่วโมงด้วยค่ะ ขอแทรกตั้งข้อสังเกตตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ การที่รัฐไปเพิ่มเงินวางประกันจาก 10 เป็น 30 ล้านวอนเนี่ย มันไม่เหมือนกันเป็นการผลักภาระให้รายย่อยที่อาจจะสายป่านสั้นอยู่แล้วล่ะครับ มาตรการเหล่านี้ออกมาช้าไปหรือเปล่า เหมือนการไปล้อมคอกหลังจากที่วัวถูกหมาป่าที่ชื่อ volatility drug กินไปหมดเล้าแล้วเลยนะครับ ก็เข้าใจได้ที่หลายคนจะมองแบบนั้นค่ะ แต่เป้าหมายของการเพิ่มเงินวางประกันคือเพื่อคัดกรองนักลงทุนค่ะ กันคนที่อาจจะยังไม่พร้อมรับความเสี่ยงสูงมากๆออกไป เพื่อตัดวงจรการถูกบังคับขายทิ้งแบบโดมิโนที่เราคุยกันไปตอนแรกนั่นแหละค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือทันทีที่ยาแรงพวกนี้ถูกบังคับใช้ ตลาดก็เกิดปรากฏการณ์ V-shape rebound หรือดีดกลับอย่างรุนแรงเลยค่ะ ดีดกลับแรงขนาดไหนครับ ทันทีที่วงจรการบังคับขายหรือ deleveraging ผ่านจุดสูงสุดไปแล้วดัชนีคอสพีพุ่งทะยานคืน13-16%ภายในวันเดียวเลยค่ะ โอ้โห วันเดียวบวก13-16เลยเหรอครับ ใช่ค่ะ ซึ่งได้แรงหนุนจากปัจจัยพื้นฐานที่แท้จริง ก็คือผลประกอบการที่แข็งแกร่งของกลุ่มเทคโนโลยีในสหรัฐนั่นเองค่ะ พอแรงขายเทียมหมดไป ตลาดก็สะท้อนมูลค่าจริงทันที นี่จึงเป็นบทเรียนราคาแพงที่นักลงทุนทั่วโลกต้องจดจำไว้เลยค่ะ เป็นการเจาะลึกที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ สรุปเลยก็คือบทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้ Leverage ETF ไม่ใช่เครื่องมือสำหรับการลงทุนระยะยาวแบบเน้นคุณค่าหรือ VI เพื่อสร้างความมั่งคั่งนะครับ แต่มันคือเครื่องมือเก็งกำไรระยะสั้นรายวัน หรือ Tactical Day Trading Tool เท่านั้น ใครที่คิดจะซื้อแล้วถือทิ้งไว้ยาวๆ โดยที่ไม่เข้าใจหลักคณิตศาสตร์ Daily Reset ผมบอกเลยว่านั่นคือการเอาเงินไปเผาทิ้งชัดๆครับ เห็นด้วย100%เลยค่ะ ถ้าเราไม่เข้าใจกลไกของเครื่องมือ เราก็ไม่ควรเอาเงินไปเสี่ยงค่ะ และก่อนจะจากกันไป ผมขอเป็นตัวแทนทีมงานเบื้องหลังทุกคน ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนผ่านฟีเจอร์ Super Thanks ด้วยนะครับ มันเป็นพลังงานชั้นดีให้พวกเราผลิตงานเจาะลึกเข้มข้นแบบนี้ต่อไปครับแล้วผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ เคยเจอประสบการณ์โดน volatility drag จากกองทุนทดแรงมากัดกินเงินต้นกันบ้างไหม พิมพ์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เรื่องนี้นำไปสู่คำถามสำคัญที่ว่า ในโลกการเงินยุคใหม่ ที่ผลิตภัณฑ์มีความซับซ้อนระดับคณิตศาสตร์ขั้นสูงแบบนี้ ภาครัฐควรมีสิทธิ์แบนเครื่องมือเหล่านี้ ไม่ให้รายย่อยเข้าถึงเลยหรือไม่ หรือว่าสิทธิเสรีภาพในการลงทุน ควรมาพร้อมกับความรับผิดชอบในการหาความรู้ด้วยตัวเอง ความรู้ทางการเงินหรือ financial literacy คือเกราะป้องกันเดียวที่แท้จริงของเราใช่ไหมคะ แล้วทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรล่ะ คงต้องให้ผู้ฟังทุกท่านเป็นคนหาคำตอบในแบบของตัวเองแล้วล่ะครับสำหรับการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน